สวัสดีครับที่เห็นเป็นปลั๊กพ่วง G-Link ที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นปลั๊กพ่วงที่ออกมาใหม่ล่าสุดออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับการพกพาไปเที่ยวไหนมาไหนแล้วก็ใช้งานกับคอมพิวเตอร์สามารถที่จะชาร์จมือถือมีพอร์ต USB ในตัวนะครับมี USB-C ด้วย USB-A ด้วยนะครับสังเกตดูเขาให้ประกันมา5ปีนะครับตัวนี้5 year warranty แล้วก็มีสวิตช์ด้วยมีกราวด้วยแล้วก็มี Surge Protection ด้วยนะครับให้มาครบนะแล้วก็ให้มาทั้งหมด5พอร์ตนะครับด้านล่างบวกอีก4จะมี5โวลต์ USB 2.1 แอมป์มา3นะครับแล้วก็ PD 20 วัตต์อีก1ครบเลยครับผมรู้สึกว่าเหมาะกับการพกพาไปเที่ยวไปนอนตามรีสอร์ทโรงแรมอย่างมากนะครับตัวเดียวเลยจบเลยสามารถชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้ครบวางเซ็นเซอร์ก็ได้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ผมพกไปไหนมาไหนตอนไปเที่ยวนะครับซึ่งผมกำลังมองหาปลั๊กแบบนี้อยู่นะครับตัวนี้ก็สามารถชาร์จ USB-C ได้2แล้วก็ USB-A ได้อีก2นะครับครบเลยจบในตัวเดียวนะครับตามที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็จะเป็น PD 20 วัตต์ Super Charge นะครับแล้วก็มีสวิตช์ On Off มี Multi Protection เป็นปลั๊กพ่วงที่มี5 Socket Multi Protection นะครับแล้วก็สายยาว3เมตรรุ่น GLS-01 นะครับมาค่อนข้างครบแล้วก็สวยด้วยได้มอกนะครับตามนี้นะบริษัทพรามแพนด้าจำกัดนะครับซึ่งก็มาในนามแบรนด์ G-Link นะครับแบรนด์ G-Link ก็เป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีแล้วก็กล้องรวมถึงสายเคเบิลต่างๆนะครับมาแบบนี้ก็รู้สึกมั่นใจได้ว่า G-Link เขาทำออกมาสเปคคอมพิวเตอร์แน่ๆงานละเอียดแน่นอนนะครับ G-Link 5 Socket สเปคก็ตามนี้นะครับMaximum 250 โวลต์แล้วก็กระแส 10 แอมป์นะครับ Maximum Load Power ก็คือ 2,300 วัตต์ตามสเปคมาตรฐานนะครับที่ผมเคยรีวิวไปก็ทดสอบเรียบร้อยแล้วประกัน 5 ปีครับตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็สำหรับตัวนี้ DC Output 30 วัตต์นะครับ USB-C 20 วัตต์แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณใช้งาน USB 1 USB 2 USB 3 พร้อมกันสามารถจ่ายไฟได้ 10 วัตต์ตามนี้โดยจุดเด่นของเขาก็จะเป็นลักษณะการใช้งานที่อเนกประสงค์มากๆนะครับชาร์จได้หลายๆอย่างเลยสามารถที่จะเสียบไฟได้ทั้งหมด5พอร์ตแล้วก็เสียบ USB ได้4พอร์ตนะครับตามนี้นะเขาบอกว่ามีสวิตช์ On Off แล้วก็มี PD USB-C USB-A นะครับแล้วก็มีความห่างตรงนี้แหละที่รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีก็คือระยะห่าง2นิ้วหมายความว่าอะแดปเตอร์ใหญ่ๆสามารถเสียบสบายๆเพราะว่าเขาวางปุ่มในแนวขวางพอวางในแนวขวางเนี่ยเวลาเสียบมันจะไม่ชนกันนะครับถ้าเกิดว่ายี่ห้อไหนที่วางปุ่มในแนวยาวเนี่ยมันชนกันแน่นอนเห็นเยอะนะครับวางปุ่มแบบนี้มันทำไม่ได้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็สายไฟเขาออกแบบมาให้สามารถที่จะขันผนังได้ง่ายๆสายไฟออกข้างบนก็ได้ออกด้านนี้ก็ได้ออกด้านขวาก็ได้นะครับเป็น 3 way cable นะครับสามารถที่จะขันน็อตแนบสนิทไปกับผนังได้เลยนะครับเหมาะสำหรับการวางกับผนังเป็นอย่างมากนะครับการยึดก็มีเป็น3แฉกนะครับสามารถที่จะขันหมุด4หมุดแล้วก็เอาไปเกาะได้เลยจะเกาะแนวตั้งแนวนอนแนวคว่ำก็ได้นะครับได้หมดเลยวอลเมาส์แล้วก็นอนสลิปสำหรับกรณีที่จะใช้บนโต๊ะบนพื้นก็จะมีตัวขากันลื่นมาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น4 anti slip นะครับเป็นรับเบอร์ยางดอทก็โอเคตามนี้แล้วก็สำหรับข้อมูลของผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับก็ในแบรนด์ G-Link นะครับตามนี้นะลักษณะการออกแบบปลั๊กนะครับก็จะแปลกตาไม่เหมือนใครเพราะว่าเขาออกแบบปลั๊กให้เป็นแนวเฉียงเนี่ยครับเฉียงมาทางด้านหน้านะครับเวลาคุณวางเนี่ยมันจะเป็นสโลปมาให้จับง่ายแล้วก็เสียบปลั๊กง่ายตรงนี้เสียบปลั๊กแล้วมันจะเอียงมาซึ่งผมมองว่าการออกแบบลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในกรณีที่เราเสียบสาย90องศานะครับแล้วก็กรณีที่อะแดปเตอร์หนาๆหนักๆมันก็จะมาชนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วมันจะไม่ล้มลองดูว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับตัวปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กตามมาตรฐานจับถนัดมือดีนะครับบริเวณนี้เงี่ยงแต่ว่าเงี่ยงไม่สูงมากแต่ก็โอเคนะครับตัวปลั๊กเป็นไปตามมาตรฐานมอก.ไทยก็คือจะมีขั้วโลหะเฉพาะตรงปลายเป็น3ขาใหญ่โอเคครบนะครับส่วนตัวปลั๊กเนี่ยจะสามารถที่จะส่งกระแสไฟได้10แอมป์นะครับ250โวลต์ก็คือ 2,300 วัตต์โดยประมาณนั่นแหละนะครับตัวสายไฟถือว่าโอเคกลิ่นไม่แรงนะครับเป็นกลิ่นธรรมดาของยางนะครับเช็คดูแล้วไม่ใช่ไม่มีกลิ่นแต่มีนิดนึงเดี๋ยวก็หายไปนะครับขนาดสายไฟที่ให้มาเป็นปั๊มนะครับปั๊มหลุมลงไปขนาด3คูณ 0.75 สแควร์มิลลิเมตรนะครับก็โอเคเป็นสายที่ออกแบบมาเพื่อที่จะใช้งานกับ 2,300 วัตต์นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทดสอบไปก็ใช้งานสายขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมขออ้างอิงตามผลการทดสอบที่ผมเคยรีวิวเครื่องอบผ้าอิเล็กโทรลัก Ultimate Care 300 ไปนะครับผมใช้สายไฟของเขาซึ่งเป็นมาตรฐานขนาด 0.75 square millimeter นะครับเท่ากันนะซึ่งตอนที่ผมอบผ้าด้วยกำลังไฟ 2,300 วัตต์โดยประมาณเนี่ยสายไฟก็จะอุ่นๆนิดนึงแต่มันไม่ร้อนถึงขนาดจะทำให้ละลายเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราก็ต้องให้อากาศถ่ายเทหน่อยนะครับสายไฟซึ่งเท่ากันตรงนี้รับได้อยู่แล้วเต็มๆของกำลังไฟเขาที่รับได้ก็คือ 2,300 วัตต์นะครับตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะด้วยนะครับเป็นสถานะของ Surge Protection แล้วก็เป็นสถานะของกราวว่าครบถ้วนไหมนะครับตรงนี้สามารถเปิดปิดได้เปิดปิดนะครับสวิตช์ก็สวิตช์ธรรมดาสวิตช์ดูไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เป็นสวิตช์ที่ควบคุมไฟกระแสต่ำนะครับไม่เกิน10แอมป์ก็น่าจะโอเคอยู่บริเวณเต้ารับนะครับเต้ารับจะมีสัญลักษณ์บอกกล่าว LN ทุกพอร์ตนะครับตรงนี้จะมีพอร์ต USB อยู่ด้วยนะครับเป็น USB A 2แล้วก็ USB C ฝั่งสีเขียวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเสียบพร้อมกันจะได้ไม่เกิน10วัตต์นะครับส่วนทางขวาเนี่ย20วัตต์ที่เป็น PD ก็สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้เร็วขึ้นนะครับลองทดสอบความแน่นของปลั๊กพ่วงบ้างครับผมจะใช้อะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับเสียบไปโอ้โหแน่นมากๆแน่นเวอร์เลยนะครับเนี่ยอันนี้สเต็ป1นะสเต็ป2นะครับโอ้โหนี่ผมไม่ขึ้นแน่นมากๆนี่ครับนี่สะบัดสุดๆนะครับสุดแรงเลยนะจะแน่นไปไหนเนี่ยครับดูกล้ามมือผมนะแน่นมากๆแน่นมากๆนะครับนี่ดูผมจะเสียบให้ดูนะนี่คือสเต็ป1นะครับสเต็ป2โอ้โหนี่คือแน่นสุดๆเลยแน่นเวอร์จริงๆนี่ครับไม่ออกโอ้โหลองตัวนี้นะครับ1เนี่ยครับกว่าจะลงไปได้นี่คือสเต็ป1นะสเต็ป1อยู่ตรงนี้สเต็ป2รู้สึกว่าเนี่ยครับผมสะบัดสุดๆแล้วนะเนี่ยยังไม่มีความห่างเลยแน่นเปรี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงให้ดูนี่คือผมกำเต็มมือนะเนี่ยดูกล้ามเนื้อมือผมนี่ครับคือแน่นที่สุดในปัตตภีเลยก็ว่าได้นะครับสุดๆเลยสำหรับปลั๊กพ่วงตัวนี้ของ G-Link ตัวใหม่ล่าสุดนะครับมาลองขาแบบนี้กันบ้างขาตัวนี้คือขามาตรฐานมอก.ไทยนะครับเนี่ยสเต็ปที่1นะสเต็ปที่2โอเคอันนี้โอเคปลั๊กกลมเสียบง่ายนะครับโอเคแน่นพอประมาณเนี่ยครับโอเคได้อยู่นะครับแน่นดีแล้วก็ถ้าเกิดเป็นปลั๊กแบบนี้ปลั๊กโบราณหน่อยนะครับก็ถือว่าสเต็ป1นะสเต็ป2ไม่ลงสเต็ป2โอเคเนี่ยครับต้องดันแรงมากเหมือนตั้งใจทำออกมาให้สุดๆแน่นเวอร์เลยนะครับนี่ไม่ออกดึงไม่ออกนะครับดึงไม่ออกรู้สึกว่าก็แน่นพอสมควรต้องเปลี่ยนมุมดึงบ้างเปลี่ยนท่านี้นี่นะครับออกมาแล้วคราวนี้มาดูปลั๊กปราบเซียนกันบ้างครับตัวนี้เป็นปลั๊กขาเกาหลีนะผมจะลองเสียบให้ดูโอเคสเต็ป1ถือว่าไม่หลวมแล้วก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับนี่นะก็ถือว่าอยู่ได้นะครับแต่ก็จะงอกแงกนิดนึงนะครับเป็นธรรมดาของขาเกาหลีแต่ก็โอเคนะครับได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ก็พอดึงออกก็จะง่ายหน่อยตรงนี้เป็นธรรมดานะครับอันนี้ดึงได้ไม่หลุดโอเคค่อยๆขยับก็ออกมานะครับด้วยการออกแบบมาให้ยาวแล้วก็เพิ่มความห่างของเต้ารับคุณสามารถที่จะเสียบอะแดปเตอร์ใหญ่ๆหนาๆแบบนี้ได้นะครับใหญ่กว่านี้ก็ได้อีกเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ชนเลยยังมีความห่างพอสมควรนะครับตรงนี้นะก็ออกแบบมาได้ครบถ้วนแล้วคิดถึงการใช้งานจริงสำหรับการใช้งานสมัยใหม่ที่อะแดปเตอร์ใหญ่ๆแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้ากินกำลังเยอะๆปกติแล้วเนี่ยอะแดปเตอร์เขาจะทำออกมาใหญ่ฉะนั้นปลั๊ก G-Link ตรงนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครับคราวนี้มาทดสอบการเสียบพร้อมๆกันเป็นอะแดปเตอร์ถ้าส่วนใหญ่นี่คืออะแดปเตอร์ทั้งหมดนะครับผมจะลองวางดูเพื่อให้เห็นสาเหตุที่เขาทำออกมาเพื่อที่จะเป็นเอียงๆนะครับลองดูนะตอนนี้จะเอียงๆแบบนี้นะครับพอเราวางพออะแดปเตอร์ตัวนี้มันหนักอะแดปเตอร์พร้อมแบตเนี่ยแล้วก็อะแดปเตอร์ตัวใหญ่มันหนักมันก็จะเริ่มเอียงแบบนี้นะครับเขาก็จะวางสาเหตุที่เขาทำออกมาแบบนี้เพื่อที่จะให้เวลาเอียงสโลปมาแล้วมันรับกับตรงนี้พอดีแล้วอะแดปเตอร์มันชนพื้นตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่ลอง G-Link รุ่นนี้นะ G-Link รุ่นนี้อาจจะช่วยปัญหาของคุณได้นะครับเนี่ยนะพอวางปุ๊บเนี่ยเขาก็เอียงมาแบบนี้นะครับเข้าใจว่านี่คือวัตถุประสงค์ของความเอียงที่ G-Link ทำออกมานะครับก็แปลกดีลองดูนะครับว่าตรงเนี้ยตอบโจทย์คุณได้หรือเปล่านะครับผมก็จะทดสอบวัดการดึงไฟให้ชมนะครับดึงโดย power bank นะเพื่อที่จะดูว่าเขาสามารถดึงได้แรงแค่ไหนปกติแล้วเวลาที่เราทดสอบเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ
ใช้งานร่วมกันได้อยู่แล้วขอแค่จ่ายกระแสไฟได้จ่ายกำลังวัตต์ได้นะครับผมก็จะชาร์จ power bank ตัวนี้อยู่ที่แบต 30% นะครับเขาดึงไฟเต็มๆอยู่แล้วพวก power bank เวลาที่ดึงจากพอร์ต USB เนี่ยเราสามารถใช้ power bank ในการทดสอบความแรงได้สังเกตดูความแรงก็คือ 21.74 วัตต์ครับดึงจาก USB-C นะชาร์จ Xiaomi Poco X6 Pro 5G นะครับมาดูกันว่าเขาจะชาร์จเร็วได้ไหมตอนนี้ขึ้นเป็นชาร์จด่วนแล้วนะครับแบตเตอรี่ของ Xiaomi Poco อยู่ที่ 57% ตอนนี้ก็มาดูกันว่าเขาจะดึงแรงเท่าไหร่เต็มหรือเปล่านะครับความเร็วในการชาร์จ Xiaomi Poco X6 Pro 5G คือ 15 วัตต์นะครับถือว่าไม่เร็วลองทดสอบชาร์จ iPad Gen 10 นะครับซึ่งตอนนี้แบตอยู่ที่ 29% นะครับดูว่า 29% แบตน้อยๆเนี่ยเขาจะดึงเต็มหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ชาร์จเข้าไป iPad อยู่นะครับไฟชาร์จขึ้นตอนนี้ก็อยู่ที่14 วัตต์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง15แล้วปกติ iPad จะดึงไม่แรงทันทีต้องให้เวลาเขาปรับนิดนึงเขากำลัง learning อยู่นะครับมาแล้วพอผมพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยขึ้นมาเลยประมาณ19 วัตต์นะครับ 19.5 โดยประมาณถือว่าก็ตามสเปคครับสามารถที่จะจ่าย PD Power Delivery ได้ประมาณเกือบ20 วัตต์นะครับถือว่าโอเคเยี่ยมเป็นปลั๊กพ่วงแต่ก็สามารถชาร์จ USB ได้นะครับคราวนี้ลองพอร์ตสีเขียวบ้างครับเป็นพอร์ต USB-C ฝั่งสีเขียวเขาบอกว่าตามสเปคเนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้10 วัตต์นะครับมาดูกันว่าเขาจ่าย10 วัตต์จริงหรือเปล่าถ้า10 วัตต์ได้ถือว่าตามสเปคครับโอเคผมชาร์จ power bank ก่อนเลยนะตอนนี้ดูว่า power bank เขาจะดึงไฟที่เท่าไหร่นะครับกำลังเพิ่มนะ power bank อยู่ที่เดิมนะครับแบต 30% ตามนี้ส่วนเขาสามารถดึงได้เท่าไหร่ก็แป๊บหนึ่งก็ขึ้นมาแล้วครับ10 วัตต์ประมาณ 10.6 นะครับถือว่าตามสเปคนะทุกพอร์ตที่เป็นสีเขียวรวมกันแล้วได้10 วัตต์เพื่อให้สามารถใช้งานได้นะครับใช้งานได้แต่ไม่ใช่แรงทุกพอร์ตก็ถือว่าโอเคกับการใช้งานทั่วไปเวลาเราพกไปเที่ยวพกไปในมาไหนก็มีให้เลือกใช้ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วต้องไปหาอะแดปเตอร์นะครับตัวปลั๊กพ่วง G-Link รุ่นนี้มีพอร์ต USB มาให้ USB-C มาให้ USB-A มาให้แล้วครบสามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์ที่เป็นสมาร์ทโฮมได้เลยโดยความสะดวกก็จะเป็นทำนองนี้ครับคุณสามารถเอาพัดลมที่เป็นพัดลมพกพานะมาเสียบได้เลยครับเสียบเข้าไปแบบนี้พอเสียบพัดลมก็หมุนได้เลยครับนี่นะครับมันสะดวกกับการใช้งานอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สมาร์ทโฮมเพื่อเพิ่มความสะดวกอำนวยความสะดวกการใช้งานทั่วไปเวลาไปไหนมาไหนเอามาเสียบได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลืองหัวชาร์จนะครับผมก็รู้สึกว่าเขาให้มา4 พอร์ตเนี่ยครบถ้วนหรือแม้แต่เวลาที่เราจะชาร์จอุปกรณ์ที่เป็นบลูทูธก็แล้วแต่หรือลำโพงก็แล้วแต่เราก็สามารถใช้พอร์ตพวกนี้ได้นะครับถือว่าครบถ้วนผมจะลองใช้งานแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กแปลงนะแปลงจาก3 ขาเป็น2 ขามาดูว่าไฟที่เป็นไฟกราวจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมลองเสียบนี่นะครับก็จะเป็นทำนองนี้ถ้าบ้านไหนไม่มีกราวก็จะขึ้นเป็นแบบนี้หรือกราวขาดนะครับก็จะขึ้นให้เห็นว่าไฟไม่ติดเนี่ยแสดงว่าบ้านนั้นไม่มีกราวถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับแต่ก็ใช้งานได้นะโบราณเขาจะเป็นแบบนี้แหละซึ่งก็เป็นปลั๊กพ่วงที่มีประโยชน์ในการเอาไว้เช็คทั่วไปเวลาไปเที่ยวไหนมาไหนถ้าเป็นที่พักไม่มีสายกาวหรือสายกาวหลอกนะครับคุณก็จะเห็นว่าไฟมันไม่ติดโอเคถือว่าเยี่ยมครับออกแบบมาได้ดีถือว่าท่านใดที่กำลังมองหาปลั๊กพ่วงก็ G-Link เป็นปลั๊กพ่วงที่ออกแบบมาได้ดีแล้วก็คิดถึงโอกาสและความเป็นไปได้ในการใช้งานนะครับตัวนี้เขาคิดมาให้แล้วเรื่องของการเช็คกราวเรื่องของการใช้ USB มี USB มาให้ด้วยแล้วก็เรื่องของ Surge Protection ที่ออกแบบมาเพื่อให้กันเซิร์ชกรณีที่คุณไปเที่ยวตามบังกะโลหรือฝนตกมีโอกาสฟ้าผ่ามีโอกาสไฟดับไฟกระชากพวกนี้ก็ถือว่าตัวนี้ครับรับประกัน5 ปีด้วยท่านใดที่มีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้ครับคลิปนี้ก็เอาปลั๊กพ่วงดีๆมารีวิวให้ชมรวมถึงเอาสเปคแล้วก็เอาฟังก์ชันเด่นๆมาแจ้งให้ทราบถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังมองหาปลั๊กพ่วง G-Link ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่คิดว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ